ตัวนี้มันไม่ค่อยกลัวคนเลยนะครับมันชอบมาหาคนนะครับเดินมาเห็นคล้ายๆมันจะกินกับคนนะครับมันไม่กลัวอะไรเลยนะครับผมกลัวมันเดินมาอยู่ข้างๆผมเลยเมื่อกี้ตกใจนึกว่าใครมาที่ไหนได้ตัวนี้เองมันไม่กลัวอะไรเลยนะครับมันทำตัวแบบสบายเลยมันไม่กลัวใครไม่กลัวคน